คคลทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาแล้วต่างก็มีความปรารถนาอยากจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่อยากจะครองโลกจึงได้เกิดความทะเยอทะยานดิ้นรนแต่แล้วในโลกนี้จะไม่มีใครที่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นอกจากชาติชราพยาธิมรณะเท่านั้นที่เป็นความยิ่งใหญ่ไม่มีใครที่จะลบล้างได้ไม่มีใครที่จะทำลายได้เพราะเป็นผู้ที่มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่จริงแต่คนทั้งหลายก็คิดว่าตัวของตนเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ทั้งที่ว่าตัวของตนเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่แต่แล้วชราความแก่พยาธิความเจ็บป่วยมรณะความตายมันก็มีความยิ่งใหญ่ที่เหนืออยู่โดยไม่ได้เกรงกลัวผู้ใดทั้งสิ้นและผู้ใดจะไปทำลายก็ไม่ได้ผู้ใดจะไปต่อต้านก็ไม่ได้จะไปอ้อนวอนอ่อนยอมอย่างไรไม่ได้ทั้งนั้นไม่มีใครยกแต่หากว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่โดยธรรมชาติมนุษย์ทั้งหลายก็ต้องอยู่ใต้อำนาจของชราพยาธิมรณะไม่มีใครอยู่เหนือมีแต่อยู่ใต้เพราะฉะนั้นเราจะไปถือว่าเราจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่ตัวของตนย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือตัวของเราอยู่อีกประการหนึ่งว่าถึงภายในจิตของเราก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่มีความสามารถอาจหาญมีความกล้าแข็งแต่แล้วจิตนี้ก็จะอยู่ใต้อำนาจของตัณหาตัณหาเป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่กว่าจิตเพราะฉะนั้นท่านจึงว่าตัณหาธาตุต่างคนต่างก็เป็นธาตุของตัณหาว่ากันง่ายๆก็คือเป็นที่ฆ่าของตัณหานั่นเองเราไม่รู้สึกว่าเราเป็นที่ฆ่าของตัณหาตัณหาบังคับเราบังคับจิตบังคับใจของเราอยู่ทุกกรณีสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราปรารถนาหรือวาจาที่เราพูดอยู่ในความบังคับหรือความสั่งของตัณหาทั้งนั้นแล้วจะถือว่าจิตของเรานี้ยิ่งใหญ่ไม่ได้
เราอยู่ภายใต้ความบังคับบัญชาของตัณหาทุกกรณีแต่ทั้งนี้เราจะต้องหาวิธีที่สลัดตัณหาออกจากจิตใจของเราตัณหานี้ก็เหมือนกันกับกาฝากที่มันเกิดขึ้นในต้นไม้เมื่อหากมันมีมากมันก็ต้องทำลายต้นไม้ต้นนั้นถึงตายจะถือว่าเป็นของดีแทนต้นไม้นั้นไม่ได้ชื่อว่าเป็นศัตรูเป็นเครื่องทำลายชั้นใดจิตที่ยังมีตัณหาก็คือศัตรูของจิตทำลายอำนาจของจิตทำลายความดีความชอบของจิตทั้งหมดถ้าหากมันเกิดขึ้นมากก็ยิ่งทำลายจนหมดจิตนี้จึงอยู่ในสภาพที่ทุกพลภาพท่านจึงว่าภาระคือคนขาดเป็นผู้ที่อ่อนแอแม้จะมีความรู้สึกสำนึกแต่ก็ไม่มีความสามารถคือไม่สามารถจะสร้างความดีได้เรียกว่าจิตอ่อนจิตที่มันอ่อนด้วยอำนาจของตัณหาทำลายเมื่อมันทำลายลงไปแล้วจิตนี้ก็หมดกำลังหมดความสามารถเหมือนกันกับคนที่หมดกำลังแล้วก็ยังเหลือแต่ลมหายใจเท่านั้นคนที่ถึงกับเป็นฌานก็เช่นเดียวกันจักแต่ว่าผู้มีลมหายใจจะไม่สามารถสร้างความดีนี่คือโทษของตัณหาที่มันทำลายจิตใจฉะนั้นสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ก็เกิดไปจากตัณหานี่เองความก่อภพก่อชาติเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารก็เนื่องจากตัณหาเป็นต้นเหตุท่านจึงจัดตัณหาไว้เป็น3ประเภทคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหากามตัณหาที่มันเกิดความทะเยอทะยานอยากในสิ่งที่มีความรักความใคร่ความชอบใจความยินดีและก็เกิดความปรารถนาขึ้นสิ่งที่ให้เกิดความรักใคร่ปรารถนายินดีนั้นก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะความสัมผัสถูกต้องนี่คือเรื่องที่ตัณหามันจะไปยึดไปถือไปยินดีไปรักไปใคร่ไปพอใจรูปนั้นก็คือสิ่งที่เป็นก้อนเป็นตนเป็นตัวเป็นวัตถุอันหนึ่งแล้วก็เกิดความชอบใจความพอใจความรักความใคร่ขึ้นมาในสิ่งนั้นเสียงคือสิ่งที่ได้ยินด้วยหูเป็นเสียงที่จับใจไพเราะชวนชื่นในจิตใจก็เกิด
เป็นกามตัณหาได้กลิ่นที่สามารถรู้ได้ด้วยจมูกที่เรารู้ว่ากลิ่นหอมหวนชวนชื่นแก่จิตใจรสคือธรรมชาติที่ลิ้นของเรารู้มีความอร่อยเป็นที่ชอบใจโสฏฐัพพะคือความสัมผัสถูกต้องมีเย็นร้อนอ่อนแข็งซึ่งเป็นที่พอใจของเราทั้งห้าประการนี้เราเกิดความชอบใจพอใจเกิดความรักความใคร่แล้วก็ปรารถนาอยากได้ในสิ่งนั้นมีความดิ้นรนทะเยอทะยานอยากจึงจัดว่าเป็นกามตัณหาภวตัณหาคือความปรารถนาในความอยากมีอยากเป็นเราอาจจะอยากมีอันนั้นอยากเป็นอันนี้อยากมีชื่อเสียงอยากมีเกียรติยศอยากมีลาภอยากมีความสรรเสริญอยากมีความสุขอันนี้เป็นความอยากอย่างว่าอยากมีทีนี้อยากเป็นเราก็อาจจะอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้มีหลายเรื่องที่เราจะอยากเป็นแต่ความอยากมีอยากเป็นมันจะเป็นไปในทางที่ผิดในทางที่ไม่ชอบจึงจัดว่าเป็นภวตัณหาความติดความคล้องอยู่ในภพในชาติอันนี้เราเกิดมาแล้วเราก็อยากมีชีวิตอยู่อยากอยู่ในโลกอันนี้อยากเป็นคนอยู่อย่างนี้อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างนั้นนี่เรียกว่าความปรารถนาในการอยากมีอยากเป็นวิภวตัณหาได้แก่เราปรารถนาเว้นในสิ่งที่เราไม่ชอบใจคือไม่อยากมีไม่อยากเป็นอย่างนั้นเป็นความเกลียดชังที่เกิดขึ้นในจิตนี่ว่าถึงตัณหาส่วนหยาบทีนี้ตัณหาส่วนละเอียดเข้าไปกามตัณหาก็คือปรารถนาในกามภพนี้อย่างเราทำบุญทำทานเราก็ปรารถนาเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ปรารถนาเป็นเทวบุตรเทวดาปรารถนาอยากมั่งมีสีสุขนี้เป็นเรื่องของกามตัณหาที่ยังยินดีในความรักความใคร่อยู่ภวตัณหาคือผู้ที่สำเร็จรูปฌานยังไปติดไปคล้องอยู่อยากมีอยากเป็นอยู่อย่างนั้นเป็นผู้ที่หลงอยู่ในฌานวิภวตัณหาคือทำลายรูปไม่ให้มีรูปยังเหลือแต่อากาศวิญญาณยังวิญญาณก็ไม่เหลือปรารถนาอยู่เหลือนิด
เดียวหรือไม่จะว่าเหลือก็ไม่ใช่ไม่เหลือก็ไม่ใช่เป็นฝ่ายอรูปฌานนี้เป็นวิภวตัณหานี้หมายถึงส่วนที่ละเอียดเมื่อหากผู้ที่ละส่วนหยาบได้แล้วก็ยังส่วนที่ละเอียดมันมีอยู่หลายชั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้สำเร็จฌานจะเป็นรูปฌานอรูปฌานก็ตามจึงยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะยังไม่หมดตัณหาเมื่อตัณหายังมีอยู่ความเกิดก็ต้องมีภพชาติต้องมีถ้าตัณหาส่วนใหญ่เป็นเหตุที่ให้ทำความชั่วทำบาปทำกรรมเกิดโทษขึ้นแก่ตัวเองสามารถให้ไปสู่อบายภูมิได้เพราะเป็นตัณหาส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับความทุกข์จะทุกข์ในระดับใดก็ตามล้วนแต่เกิดจากตัณหาคือตัณหาส่วนใหญ่เมื่อบังคับจิตใจแล้วก็ให้จิตใจนั้นไปชอบทำบาปทำความชั่วอาจจะเป็นคนที่ถือทิฏฐิมานะถือรั้นในความคิดความเห็นไม่ยอมรับเหตุผลในทางที่ชอบจิตจึงไม่เป็นธรรมนี้ก็เป็นไปในทางที่ผิดแต่ทิฏฐิที่ประกอบด้วยปัญญามันก็มีความฉลาดในการใช้ความคิดความเห็นในทางที่ผิดนั้นได้มากทิฏฐิอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าโมหะทิฏฐิเป็นคนที่งมงายถือรั้นในความงมงายของตนถึงกับว่าไม่รู้สึกตัวแม้จะถูกตักเตือนก็ไม่มีความคิดที่จะสำนึกตัวของตนได้เคยตัวอยู่อย่างใดก็ต้องเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ยอมละไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมศึกษาหาความดีใจตนของตนแต่คล้ายกันก็ว่าคนหลับตาไม่ลืมตาดูว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งนี้ถูกหรือผิดไม่ได้คิดถือตามมติที่มีความเห็นอยู่แล้วในจิตของตนอย่างเดียวมีตาก็เท่ากับไม่มีตามีหูก็เท่ากับไม่มีหูมีปัญญาก็เท่ากับไม่มีปัญญานี้เป็นลักษณะของโมหะทิฏฐิถือแบบด้นดันไปตามความคิดความเห็นของเจ้าของไปเลยโดยไม่ได้มองดูทางนั้นทางนี้คล้ายกันกับคนหลับตาเดินทางก็แล้วแต่มันจะไปถูกสำคัญว่านี้แหละทางทั้งที่ไม่ถูกทางแต่ก็ยังสำคัญว่าถูกอยู่หรือเหมือนกันกับคนที่หลงทางทั้งที่ว่าเดินทางผิด
แต่ก็ยังสำคัญว่าถูกอยู่เรื่อยไปขั้นไปแล้วก็กลับมาถึงที่เดิมคือมันวนเวียนเพราะทิฏฐิความเห็นอันนี้ถูกโมหะครอบงำอยู่แล้วก็วนไปเวียนมาเพราะฉะนั้นความคิดความเห็นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนี่แหละที่ทำให้เกิดตัณหาจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็ตามอาจจะเป็นไปตามกำลังของราคะโทสะโมหะแล้วแต่ว่าต้นเหตุอันนี้จะผลักดันไปในทางใดเพราะตัวเหตุของตัณหาก็ยังมีอีกตัณหานี่เท่ากับว่าเป็นพนักงานรับใช้ของกิเลสหรือว่าเป็นเลขานุการของกิเลสที่เป็นเจ้าที่เจ้าการสั่งการให้คนทำบาปทำกรรมเจ้าใหญ่นายโตของตัณหาก็ยังมีแต่ว่าเป็นตัณหานี่เป็นพนักงานที่รับใช้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงว่าตัณหาเป็นต้นเหตุของความทุกข์เท่านั้นแต่ทีนี้เมื่อเราพิจารณาตามเข้าไปถึงตัณหาแล้วเราก็จะรู้เรื่องว่าตัณหานั้นจิตที่มันได้รู้แล้วความรู้มันก็ไม่ทอดถอยเหมือนกันมันจะต้องตามรู้ถึงต้นถึงตอถึงต้นเหตุที่เดียวที่เราจะพยายามละตัณหาแล้วก็ต้องรู้ลักษณะของตัณหาและจะรู้โทษของตัณหาแล้วเราจึงจะถอนตัณหาออกจากจิตใจความจริงว่าสมุลังตัณหังอัตติเหะหรือถอนตัณหากับทั้งมูลรากก็หมายถึงว่ากิเลสชั้นในข้อไปที่เป็นมูลรากของตัณหามีอยู่เมื่อเราไม่ค้นไม่คิดไม่พิจารณาเราก็อาจจะไม่รู้ตัณหาคือไม่รู้ลักษณะแล้วเราจะตามกำจัดได้อย่างไรรู้แต่ว่าตัณหาเท่านั้นจิตของเราไม่รู้หน้ารู้ตาของตัณหารู้แต่ชื่อตัวจริงเราไม่รู้ก็เหมือนเรารู้คนเรารู้ชื่ออยู่แต่ว่าเมื่อพบตัวจริงแล้วเราอาจจะไม่รู้ทีนี้เราได้ยินได้ฟังหรือได้ศึกษาเราเรียนมาเราก็รู้ชื่อของตัณหาแต่ว่าตัวของตัณหาเรายังไม่รู้
เมื่อเราไม่รู้เราจะไปละตัณหาได้อย่างไรจึงเป็นหน้าที่ของปัญญาที่จะต้องพิจารณาให้รู้ในลักษณะของตัณหาแล้วเราก็จะรู้ถึงตัวของตัณหาต่อไปนี่แหละคนเราที่ไม่รู้ตัวของกิเลสตัณหาทั้งหลายจึงปฏิบัติตัวของตนให้เป็นไปในทางที่ชอบไม่ได้เพราะความรู้สึกสำนึกขึ้นมาในจิตเราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกสำนึกนั้นมีตัณหาแทรกแซงหรือไม่มีตัณหาแทรกซึมอยู่หรือไม่เราไม่รู้แล้วจึงไปสำคัญว่าเป็นความคิดความเห็นที่ถูกต้องโดยที่เราไม่รู้ว่าตัณหานั้นมันแทรกเข้ามาในความคิดของเราฉะนั้นเราจะต้องค้นต้องคิดถ้าเราไม่ค้นไม่คิดให้ถึงตัวของตัณหาและไม่เห็นโทษของตัณหาแล้วจิตของเราจะเบื่อหน่ายอย่างไรมันต้องเห็นโทษเห็นภัยของตัณหาจิตนี้จึงจะสลดสังเวชเบื่อหน่ายแล้วจึงจะละจะถอนตัณหานั้นได้ตัณหานะเราจึงจะละได้การละก็คือการทำความรู้เท่าเห็นจริงเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นในจิตของเราแล้วมันจึงจะละได้ถ้าจิตนี้ยังไม่เบื่อหน่ายจิตนี้ก็จะละไม่ได้ถอนออกจากจิตใจไม่ได้เพราะมันยังมีความรักความชอบอยู่เราผู้ปฏิบัติหากเราไม่พิจารณาเราจะไปรักตัณหาไปชอบตัณหาซ้ำเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่เป็นญาญะปฏิบัติการปฏิบัติธรรมยังมีอยู่ว่าสันทิฏฐิโกจะต้องเป็นผู้ที่เห็นเองถ้าตาลิโกไม่เลือกการไม่เลือกเวลาในการปฏิบัติแม้การถึงมรรคถึงผลก็ไม่เลือกการไม่เลือกเวลาเอหิปัสสิโกเรารู้เห็นแจ้งชัดสามารถที่จะเรียกให้คนอื่นมาดูได้สัจจังวินโยหิความรู้อันนี้รู้ขึ้นเฉพาะจิตของเราเท่านั้นจิตเป็นผู้รู้ฉะนั้นเราปฏิบัติเราจะต้องไม่ใช่รู้หลงหรือถ้ารู้ถ้าไม่รู้จิตไม่ใช่รู้หลงการรู้หลงคือรู้ไม่จริงไม่ถึงต้นตอของความรู้ความรู้อันนี้ก็เลยจำเป็นวิญญาณเป็นสัญญาความจำได้หมายรู้
ความรู้แจ้งก็สักแต่ว่าเป็นวิญญาณยังไม่ใช่ตัวปัญญาเมื่อหากเราพิจารณารู้เห็นไปแล้วนั้นเรียกว่าเห็นด้วยปัญญารู้ด้วยปัญญาความแก้ตาสามารถในจิตที่จะละถอนซึ่งปัญหาได้ก็เกิดมีขึ้นเรียกว่าวิสารถปัญญาเป็นปัญญาที่มีความสามารถเป็นปัญญาที่มีความกล้าหาญเพียงพอจึงเป็นปัญญาที่ใช้ได้เนื่องจากที่เราไม่ได้ใช้เพื่อนพิจารณาให้ถี่ถ้วนในลักษณะของปัญหานี้เองเราก็จึงหลงอยู่เพราะฉะนั้นการกระทำของเราจึงเป็นไปในทางเสื่อมเสียเป็นไปในการส่งเสริมปัญหาเมื่อเป็นเช่นนั้นข้อปฏิบัติก็ได้เชื่อไม่ถูกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะในลักษณะตัดสินธรรมวินัยมีบอกแล้วว่าทำเราใดเป็นไปเพื่อความสะสมกองกิเลสทำเหล่านั้นไม่ใช่ทำไม่ใช่วินัยของพระศาสดาถ้าเราทำไปในลักษณะเป็นการสะสมกองกิเลสแล้วถือว่าเราปฏิบัติผิดไม่ได้ถือว่าเป็นการปฏิบัติผิดเป็นมิจฉาปฏิบัติเมื่อเป็นมิจฉาปฏิบัติแล้วก็เรียกว่าจิตนี้มันเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเองเป็นมิจฉาสังกัปปะความดำริผิดและที่นี้มิจฉากรรมันตะก็ต้องกระทำผิดมิจฉาวาจาความพูดก็ต้องผิดมิจฉาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตก็ผิดมิจฉาวายามะความเพียรพยายามก็ผิดมิจฉาสติการตั้งสติก็ผิดมิจฉาสมาธิถึงจะอบรมสมาธินั้นก็เป็นสมาธิที่ผิดและก็ไม่เป็นไปเพื่อมรรคเพื่อผลเพราะเราเดินทางผิดถ้าเดินทางผิดก็ไม่ถึงเป้าหมายผิดจากเป้าหมายไปแทนที่จะไปสู่เมืองก็ต้องไปสู่ป่าเพราะเราเดินทางผิดความผิดนี้จึงเกิดมาจากจิตอย่างเดียวเมื่อจิตของเราขาดปัญญาความรอบคอบความรอบรู้ไม่รู้ลักษณะของกิเลสตัณหาแล้วเราก็ต้องทำตามลักษณะของกิเลสตัณหานั้นฉะนั้นผู้ปฏิบัติจะต้องมาค้นมาคิดเรื่องจิตที่มันจะมักดองอยู่กับอาสวะกิเลสให้รู้เรื่องให้เข้าใจเมื่อเรารู้เรื่องของกิเลสตัณหาแล้วเราจึงจะดำเนินข้อปฏิบัติถูกต้องเพราะการดำเนินข้อปฏิบัติในทางถูกต้องนั้นจะไม่เป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหากิเลสตัณหาไม่ได้บังคับ
หน้าที่ของกิเลสตัณหามันจะต้องบังคับไปในทางที่ผิดเดี๋ยวว่ากิเลสตัณหานี่มันชักจิตของเราเหมือนกันกับคนขี่ม้าเขาจะต้องมีเชือกชักบังเหียนของมันแล้วม้านั้นก็จะต้องไปตามต้องการถ้ามันเข้าป่ามันก็ต้องเข้าเพราะอยู่ที่ผู้ที่ชักบังเหียนของมันกิเลสตัณหานี้มันจะเรียกว่าเป็นผู้ที่ชักบังเหียนของจิตแล้วก็ทำให้จิตมันคิดไปอย่างนั้นชอบไปอย่างนั้นรู้ไปอย่างนั้นเห็นไปอย่างนั้นจึงเป็นไปในทางที่ผิดนี่เรียกว่าผู้ปฏิบัติหลงคือหลงทางเมื่อปฏิบัติหลงทางก็ย่อมเข้าไปหากิเลสท่านจึงว่าป่าชัดคือป่าที่หนารกทึบประกอบไปด้วยป่าไม้และหนามตลอดถึงจัดลายในป่าผู้เดินทางผิดจะต้องเข้าไปที่รกชัดคือกิเลสเท่ากับว่าป่าที่หนาทึบเมื่อเข้าไปแล้วก็ต้องถูกอันตรายเพราะอันตรายในป่ามีมากสัตว์ร้ายหลายประเภทหรือว่าเข้าไปถึงเดินยักษ์ก็ได้หรือแต่เราจะพินาศจิตหายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นผู้ที่รักตนเราก็ควรที่จะเป็นเงินตนรักษากายวาจาใจของตนให้มีความบริสุทธิ์จึงจะเรียกว่าเรารักเราหากคนที่ทำตามอำนาจของกิเลสตัณหาแล้วนั้นได้ชื่อว่าคนไม่รักตนมุ่งทำลายตัวของตนทำลายความสุขของเราที่มีอยู่แล้วทำลายคุณธรรมของเราที่มีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องทำลายตัวของตนผลได้คือใครก็คือตัวของเรามีหน้าที่ที่จะต้องรับผลของกรรมอยู่อย่างแน่นอนผู้ที่มีความใกล้เคียงที่จะให้รู้ลักษณะของกิเลสตัณหาแล้วนั้นจึงจะพยุงตัวของตนให้ไปในทางที่ถูกต้องได้สมกับว่าเราเป็นคนที่รักตนปรารถนาอยากได้ความสุขเพื่อตนของตนเราก็ต้องเอาตนไปในทางที่ดีที่ชอบฉะนั้นเราจะต้องใช้ปัญญาใกล้เคียงพิจารณาให้ดีปัญญานั้นมีอยู่ทุกคนต่างแต่ว่าเราจะนำออกมาใช้หรือไม่นำออกมาใช้เท่านั้นหากเราพิจารณาบ่อยๆปัญญาของเราก็จะดีขึ้นมีความฉลาดขึ้นมีความรู้รวดเร็วขึ้นฉะนั้นเราจะไปนิ่งนอนใจเราจะไปคิดว่าเราไม่มีปัญญาก็ปัญญาของเราไม่ค้นไม่คิดมันก็ไม่ดีเหมือนกันกับมีดถ้าหากเราไม่รับมีแต่ใช้อย่างเดียวคมมันจะค่อยหมดไปหากว่าเรารับอยู่บ่อยๆมีดมันก็ต้องมีคมดี
และก็มีความสะอาดปัญญาของเราก็เหมือนกันอยู่ที่ความฝึกฝนความฝึกฝนก็คือความเป็นผู้ที่หัดคิดหัดพิจารณาถ้าเรามันโง่นี่เองเราจึงพิจารณาให้มันฉลาดเราไม่มีปัญญาเราจึงฝึกปัญญาของเราด้วยความค้นความคิดทุกเรื่องทุกอย่างเราจะต้องคิดได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ต้องนำไปคิดได้รู้ได้เห็นแล้วเราก็ต้องนำไปคิดสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราก็ต้องคิดเราต้องคิดเราต้องพิจารณาอยู่อย่างนี้จึงจะมีปัญญาเกิดขึ้นปัญญาที่จะดีก็เพราะความฝึกฝนความใคร่ครวญความพิจารณาการดำเนินข้อปฏิบัติที่จะก้าวหน้าไปก็อยู่ที่ความใคร่ครวญพิจารณาให้ดีพอเราพิจารณาไปเราจะได้อุบายของปัญญานี้เพิ่มเติมขึ้นมาต้องค่อยสอดส่องรู้ขึ้นมาที่นั้นบ้างที่นี้บ้างเพิ่มเติมไปโดยลำดับแล้วก็จะเกิดเป็นคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดไปเองยิ่งไม่คิดยิ่งไม่ค้นปัญญาของเราเป็นนับวันที่จะต้องซื่อเข้าโพสตัวเข้าไปทุกทีจึงเป็นคนที่ขาดความฉลาดไปโดยลำดับเมื่อเราพิจารณาบ่อยๆความรู้ความฉลาดนี้มันจะรวดเร็วขึ้นจะรู้ทันต่อเหตุการณ์รู้ทันต่อกิเลสเพราะการรักษาจิตของเรานี้เราจะต้องมีปัญญารักษากิเลสอะไรเกิดขึ้นต้องรู้แล้วก็ต้องดับท่านจึงว่าเกิดดับล้อมไม่ให้มันยืดยาวไม่ให้ต่อเรื่องต่อราวกันไปทั้งนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอบรมจิตให้มันอยู่ให้จิตนิ่งๆตั้งอยู่ในความสงบไม่ให้จิตเลื่อนลอยเราจะรู้ว่าจิตของเราเลื่อนลอยก็อยู่ที่ปัญญาจิตมันนิ่งมันสงบเราก็ต้องรู้ด้วยปัญญาถึงว่าการที่จะละจะถอนตัณหาได้ก็อยู่ที่ปัญญาของเราจะรู้ลักษณะว่าอันนี้เป็นกามตัณหาอันนี้เป็นภวตัณหาอันนี้เป็นวิภวตัณหาจะอยู่ที่ความใคร่ครวญพิจารณาแล้วเราก็จะรู้ทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียดส่วนหยาบของตัณหาให้ทำบาปทำสัตว์ส่วนละเอียดของตัณหาทำให้เวียนว่ายตายเกิดส่วนละเอียดมีอยู่มันก็จะต่อมาหาส่วนหยาบเหมือนเดิมนี่แหละคือว่าเรื่องของตัณหาเราจะต้องเพียรพยายามใคร่ครวญตรวจค้นทดสอบดูในจิตของเราอยู่สม่ำเสมอ
อย่าให้มันเป็นไปในลักษณะของตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะมันเป็นตัวก่อภพก่อชาติหากเราไม่รู้ความก่อภพก่อชาตินั้นก็ยิ่งเร็วไปต่ำช้าลามกลงไปโดยลำดับถ้าเรารู้ถึงแม้ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เราก็ยังจะมีภพชาติที่ละเอียดสุขุมเข้าไปยังเป็นการดีที่เป็นการที่ว่ายกฐานะของเราขึ้นได้คนไม่พยายามที่จะเอาชนะต่อตัณหานี้เองจึงเป็นคนที่ตกไปฝ่ายต่ำเป็นคนที่ตั้งอยู่ในความประมาทแม้ความแก่ความเจ็บความตายที่มาตับเตือนอยู่เราก็ไม่รู้ไม่สำนึกเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อมีความมัวเมาลุ่มหลงอยู่ในโลกวันนี้เลยไม่รู้จักดีหรือไม่ดีเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมสมควรหรือไม่สมควรดีหรือชั่วเราจะไม่รู้แต่ลงว่าก็เป็นคนตามเคยตัวอย่างใดก็ต้องเคยอยู่อย่างนั้นเคยทำอย่างใดก็ต้องทำอยู่อย่างนั้นจะเป็นไปด้วยความฉลาดไม่ได้จะเรียกว่าเป็นคนติดอยู่คือติดคือคล้องอยู่เพราะขาดปัญญาความใคร่ครวญพิจารณาจึงเอาดีแก่ตัวไม่ได้คนที่ไม่มีปัญญาอาศัยตัณหาบังคับจิตใจของตนอยู่จะเป็นผู้ที่มีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจมีแต่ความขัดอกขัดใจจิตใจนี้จะอยู่ไม่เป็นสุขมีความร้อนใจอยู่อย่างนั้นแล้วก็จะไม่เห็นโทษของตัวเองแต่ก็มักจะไปเพ่งเล็งโทษของคนอื่นเท่านั้นสำคัญตัวว่าเป็นคนดีด้วยอำนาจของมานะจิตนี้ก็นับวันที่จะต้องมืดมนอนทการไปไม่มองเห็นดีเห็นชั่วเข้าโดยลำดับจะเป็นบรรพชิตนักบวชก็ตามจะเป็นฆราวาสก็ตามตกลงว่าจิตนี้ถ้ามืดแล้วก็อย่างเดียวกันเทศนี้ไม่ได้ทำให้คนชั่วและคนดีให้คนเศร้าหมองหรือคนบริสุทธิ์อยู่ที่กรรมที่การกระทำอยู่ที่ความเพียรที่เราจะพยายามเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงให้ใคร่ครวญพิจารณาด้วยปัญญาของเราให้ดีมันใคร่ครวญพิจารณาเป็นคนที่หัดคิดหัดค้นในจิตในใจของตนอย่านิ่งนอนใจความนิ่งนอนใจนั้นเรียกว่าเป็นความประมาทจะเอาดีแก่ตัวของตนไป
ต่อไปไม่ได้จะปฏิบัติมานานเท่าใดก็ตามถ้าหากเราไม่มีปัญญาใคร่ครวญพิจารณาแล้วตัวของเรานี่จะดีเด่นขึ้นไปไม่ได้ยิ่งนับวันที่จะต้องต่ำต้อยลงไปเลวทรามลงไปโดยลำดับคล้ายกับว่าน้ำที่มันพัดเอาขอนไม้สิ่งของต่างๆลงไปข้างต่ำเพราะฉะนั้นท่านจึงว่านัตติตัณหาสมานัตถิแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีตัณหานี้มีความไหลเชี่ยวพัดพาเอาจิตใจของคนลงต่ำให้ต่ำลงไปโดยลำดับอย่างนี้เราจะต้องพยายามเมื่อมีปัญญาแล้วความเพียรที่พยายามจะต้องมีขึ้นนี่แหละเป็นเรื่องลักษณะตัณหาที่เราจะเพียรพยายามให้รู้เห็นเป็นไปในทางละทางถอนออกจากจิตจากใจของพวกเราทั้งหลายฉะนั้นจึงขอยุติการแสดงไว้เพียงเท่านี้